ที่เป็นเพลงประกอบซีรีส์หยดฝนกินสนิมด้วยก็คือเพลงความเชื่อใจครั้งสุดท้ายความหมายของเพลงเป็นยังไงบ้างครับพี่ฟ้าจริงๆก็คือตอนที่ไปอัดนะคะตอนแรกเลยเนี่ยที่ได้ฟังเพลงเนี้ยก็กลัวว่ามันไม่ใช่แนวที่เราถนัดส่วนใหญ่ฟ้าก็จะร้องลูกทุ่งร้องอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมที่จะทำได้ดีอะไรเงี้ยค่ะก็กลัวว่าเราจะร้องออกมาแบบกลัวไม่เพราะอะไรอย่างงี้แต่ว่าด้วยความที่เป็นเพลงช้าก็เป็นอะไรที่ท้าทายเราเหมือนกันคือหนูเป็นคนที่ทำอะไรแล้วหนูเป็นคนที่อินมากๆอะไรเงี้ยคือตอนที่เราเข้าห้องอัดเขาก็เลยบอกว่าไม่เอาอิงฟ้าร้องนะเอาสารวัตรตุลร้องเพราะว่าเพลงนี้คือมันต้องเป็นการเล่าเรื่องของชีวิตของตุลจริงๆว่าสุดท้ายแล้วคือคนเราเนี่ยมันจะให้ความเชื่อใจได้ไม่กี่ครั้งกับการใช้ชีวิตโดยเฉพาะความรักอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็มาอิงกับเราเหมือนกันว่าเฮ้ยจริงๆมันก็จริงๆสารวัตรตุลน่ะเขาคล้ายๆเราเนี่ยแหละเวลาที่เราทำงานมาเป็นอีกพาร์ทหนึ่งแต่ว่าในมุมมองความรักมันก็มีความอ่อนแออยู่เพราะฉะนั้นเพลงนี้มันจะเล่าถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่ในความเข้มแข็งของฉันแต่ฉันก็ผ่านอะไรมาเยอะแล้วฉันเชื่อใจเธอได้ไหมเธอพิสูจน์ได้ไหมว่าเธอรักฉันจริงๆถ้าเธอรักฉันจริงฉันจะให้ความเชื่อใจกับเธอครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้วเธอล่ะรักเขาจริงๆไหมเธอตอบได้ไหมเขาพูดมาขนาดนี้แล้วอะรักอะไรต่อก็รักไงทีเนี้ยรักไม่ต้องสาธยายอะไรมากมายดูกันมีตอนบ่นมาเป็นชุดตอนบ่นเธอฉันบ่นจริงมาชาร์ลอตอันนี้เมื่อกี้เราก็มีได้โชว์ไปมีเพลงแบบหลายมูดหลายอารมณ์เลยมีทั้งแบบฟิลน่ารักฟิลเขินอายฟิลแบบว่ารักแฮปปี้เอนดิ้งในทั้งหมดของโชว์ทั้งหมดเนี่ยหนูชอบพัดไม่มีอะไรไม่มีอะไรมันเป็นแค่ระบบมันเป็นแค่ระบบทางพี่เขาแค่กดปิดเฉยๆแต่ว่าตรงหัวหนูไม่เป็นไรหรอกระบบดีมาต่อกันหนูชอบพาร์ทของโชว์อันไหนมากที่สุดหนูนั่งนี้ได้ไหมเริ่มมีความหวานระแวงแล้วใช่ไหมฮะชอบโชว์ไหนมากที่สุดชอบโชว์สุดท้ายไม่มีอะไรชอบโชว์สุดท้ายค่ะเพราะว่ามันเป็นพาร์ทที่ในเมื่อกี้ในโชว์คืออินหลอดไปใช้ชีวิตด้วยกันซึ่งในชีวิตจริงเนี่ยเราใช้ชีวิตด้วยกันเนี่ยน้อยมากก็เน้นใช้ชีวิตอะไรนะที่พี่ฟ้าลงเอาตัวรอดค่ะดูจะไม่รอดแต่ว่าเมื่อกี้ก็คือเป็นฟีลลิ่งที่แบบผ่านการแต่งงานแล้วก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันซึ่งมันเป็นอันนี้คือผ่านการแต่งงานมาแล้วในโชว์ในโชว์ใช่ค่ะก็รู้สึกว่าคงเป็นโมเมนต์ที่แบบไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นไหมแต่สุดท้ายมันเกิดขึ้นแล้วมันดูจริงแล้วมันก็เกิดขึ้นต่อหน้าแบบแฟนคลับอิงหลอดจริงๆทุกคนด้วยก็จะได้เห็นโมเมนต์ที่น่ารักกุ๊กกิ๊กของเราซึ่งมีค่อนข้างที่จะน้อยชมมาขนาดนี้แล้วอันนี้ถามจริงๆแล้วมันจะเกิดขึ้นจริงไหมเป็นคนชมไม่ชมเองนะฉันก็ต้องถามตอบเพราะเป็นแฟนจิเนี่ยเกือบ 3,000 ชีวิตใน MGI Hall เขาก็อยากได้ยินปล่อยให้เรื่องของพวกเราสองคนไปค่ะหรือว่าพูดสั้นๆง่ายๆว่าเรื่องของกูได้คำตอบมาแล้วทุกคนถามให้แล้วได้คำตอบมาแบบนี้โอ้โหจ๋าไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้อันนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตอันนี้เมื่อกี้ได้ดูทางเรื่องของเพลงมามีแบบทั้งฟิลน่ารักฟิลเขินอายรวมถึงในฟิลเอนดิ้งกันละมีตอนตีกันด้วยอยากจะรู้ว่าเวลาตอนที่เราสองคนเนี่ยมีปัญหาการหรือทะเลาะกันจริงๆเนี่ยเรามีวิธีการแบบว่าฮิวกันยังไงบ้างในการที่แบบใครเป็นคนเข้าหาใครก่อนบางทีก็ไม่อยากจะบอกนะบ่อยอยู่งอนกันบ้างดีกันบ้างตีกันบ้างอยากรู้ว่าแล้วเราแบบเวลาจะเข้าหาแบบจะไปขอคืนดีใครเป็นคนเริ่มก่อนไม่มีใครเริ่มจริงมันหายเองว่างั้นใช่คือจริงๆมันก็มีทางที่เรารู้แหละว่าสาเหตุเป็นเพราะอะไรแล้วก็มีที่ไม่รู้
ทีนี้ก็คือพอมันจะ3 ปีแล้วอ่ะขี้เกียจมานั่งหาคำถามขี้เกียจมาตั้งคำถาม แล้วก็มานั่งตอบกันว่าเราไม่โอเคเรื่องอะไรเพราะว่าคิดว่าจริงๆลึกๆเรา2 คนรู้ว่าเราโอเคเรื่องอะไรบ้าง ไม่โอเคเรื่องอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นก็คือเมื่อไหร่ที่พร้อมที่จะคุยก็ค่อยคุยพอปล่อยให้มันโฟลแล้วเราไม่มานั่งแบบว่า ไม่มานั่งประดิษฐ์ไม่มานั่งอะไรเงี้ย ครับผม มันก็กลายเป็นว่าดีกว่าฟีลดีกว่าที่ทุกคนเห็นในช่วงนี้ก็คือจริงๆเดี๋ยวมีพูดในรายการไปด้วยนะคะในรายการแชร์ทูแชร์วันที่20ที่ทุกคนจะได้ฟังซึ่งอันนี้เตรียมวิชวลของจริงเลยเพราะว่าเป็นรายการที่เราพูดถึงปัจจุบันแล้วก็อนาคตที่อยากจะฝากถึงกันและกันครับผมใช่จริงๆอยากจะมาถามอยู่พอดีนะครับในเรื่องนี้เหมือนกันว่าอ่ะเดี๋ยวมาถามคำถามนี้ดีกว่าง่ายๆอยากจะถามว่าทั้งคู่เนี่ยประทับใจอะไรซึ่งกันและกันในความเป็นอิงลอดเพราะว่าเนี่ยถือได้ว่าเป็นงานแฟนมีตครั้งแรกอย่างเป็นทางการเลยของอิงลอดเริ่มที่ชาลอตกันครับประทับใจในตัวอิงลอดหรือว่าประทับใจในตัวพี่ฟ้าก็เป็นอิงฟ้าแล้วกันครับณโมเมนต์นี้สิ่งที่ประทับใจก็คือเขาสอนเราในหลายๆเรื่องที่มันเป็นแบบสอนจริงๆอ่ะที่ไม่ใช่แค่คำพูดสวยหรูให้แบบว่าผ่านไปแต่ว่าเขาสามารถติเราได้เขาสามารถสอนเราได้สามารถบอกถึงปัญหาบอกถึงการแก้ไขปัญหาต่างๆให้รู้ว่าเนี่ยมันคือชีวิตของคนจริงๆนะจะมานั่งแบบพูดคำพูดสวยหรูอย่างเงี้ยสุดท้ายหนูจะไม่โตกลายมาว่าเหมือนพี่เขาก็คอยเตือนคอยสอนอะไรหลายๆอย่างในหลายๆเรื่องด้วยเหมือนกันค่ะที่ทำให้หนูแบบสามารถโตขึ้นได้หรือว่าสามารถปล่อยวางได้ก็ดูจากเขาแต่เวลาเขาเจอปัญหาต่างๆมากมายเขาทำยังไงเขามีวิธีแก้ยังไงหลังจากนั้นเขาใช้ชีวิตยังไงแล้วก็ดูเขาเป็นตัวอย่างนี่แหละค่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือถ้าใครได้ดูรายการเนี่ยมันเป็นจุดที่ทำให้หนูรู้สึกว่าต่อให้หนูจะไม่พอใจอะไรก็แล้วแต่หนูจะยังคุยกับเขาเพราะว่าหนูเพิ่งรู้ว่าในอนาคตของเขาเขาคิดถึงหนูด้วยใจเลยอยากดูในรายการว่าแล้วมีครับประทับใจในชาลอตครับเซนซิทีฟด้วยช่วงนี้บอกว่าแบ่งกันสั่งมันแบ่งกันก่อนแบ่งกันครับระวังเครื่องสำอางด้วยนะไม่ได้เป็นดราม่าอะไรนะแต่แค่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีค่ะเดี๋ยวก็จะไม่มีน้ำตาซะแล้วทำว่าอะไรนะไปทีหนูประทับใจอะไรในตัวชาลอตก็อย่างที่น้องพูดไปจริงๆก็คือบางอย่างก็ต้องความที่เราอายุห่างกันประสบการณ์ในการใช้ชีวิตของเราอย่างเงี้ยคือเราอาจจะไม่ได้ใช้ชีวิตได้ดีกว่าเขาหรอกแต่ว่าเรารู้ว่าสิ่งไหนมันจะเกิดขึ้นแล้วมันจะตามมาเพราะฉะนั้นก็คือพอสิ่งที่มันเกิดขึ้นบางทีหนูก็ดูอยู่ห่างๆบ้างดูอยู่ใกล้ๆบ้างแล้วแต่แบบบางโมเมนต์ที่เราทำได้เพราะว่าบางทีอย่างที่บอกว่าโมเมนต์ของอิงลอดมันเกิดขึ้นแบบคาดเดาไม่ได้ไม่รู้ว่าบางทีวันนี้คุยหรือพรุ่งนี้ก็อยู่จะไม่คุยมันก็ไม่คุยจริงๆเลยบางทีเคยฟังเพลงแบบศัตรูที่รักป่ะบางทีแบบบางทีหมั่นไส้ไม่อยากคุยไม่ชอบหน้าเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มันถึงขั้นนั้นจริงๆซึ่งจริงๆรู้สึกทั้งคู่ไม่ได้รู้สึกแบบฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรอกบางทีมันแบบแต่บางทีอย่างตอนที่เราไปนั่งรายการเงี้ยเหมือนเราได้พูดสิ่งที่เรารู้สึกจริงๆว่าโอเคจะ3 ปีแล้วมันก็ถึงเวลาที่เราต้องพูดอย่างที่บอกว่าอิงลอดมันก็เข้าดาวถอยหลังลงเพราะว่าทุกคนมีระยะเวลาที่จะอยู่ตรงนี้ด้วยกันนะคะก็ทำให้เต็มที่ที่สุดแล้วก็บางทีคือพอเช่นกันค่ะพอหลังจากจบรายการนั้นไปเราก็รู้สึกว่าหลังจากนี้ก็คือจะไม่ตั้งคำถามอะไรแล้วเกี่ยวกับความสัมพันธ์คือเมื่อไหร่ที่ไม่ได้คุยก็ไม่ได้แปลว่าเราทะเลาะกันอะไรแค่บางทีอาจจะต่างคนต่างมีเรื่องให้ต้องคิดเรื่องให้ต้องเครียดหรือว่า
เราไม่รู้ว่ากลับบ้านไปแต่ละคนกลับไปเจอเรื่องอะไรบ้างตื่นเช้ามาก็โอเค ถ้าพร้อมก็คุยไม่พร้อมก็เราก็อยากให้ทุกคนไม่ต้องตั้งคำถามว่าเฮ้ยทำไมไม่คุยหรือต้องโทษฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพราะสิ่งนี้ยอมรับว่าเป็นสิ่งที่ยิ่งทำให้พวกเรารู้สึกแย่มากขึ้นมันเหมือนแบบบางทีแบบเฮ้ยบางคนไม่ได้รู้เรื่องเพราะว่าสิ่งที่เราสองคนแบบรู้สึกในแต่ละวันมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยพอคนนึงโดนเปรียบเทียบหรือคนนึงโดนตั้งคำถามหรืออะไรเงี้ยมันก็จะยิ่งมันน้อยที่เราจะไม่เห็นสุดท้ายเราก็เห็นอยู่ดีบางทีมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มันแบบเจือจางโอเคสุดท้ายคือสิ่งที่ชอบในตัวชาร์ลอตก็คือจริงๆหนูก็ไม่รู้นะว่าหนูแบบโฟกัสที่อย่างใดอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยหรือเปล่าว่าบอกไม่ได้ว่าอาจจะชอบเขาที่แบบว่าเขาเป็นคนน่ารักหรืออะไรเงี้ยคือมันเหมือนภาพรวมเราก็ไม่ได้รู้สึกแบบอย่างเงี้ยกับทุกคนอยู่แล้วใช่ไหมอะไรหลายคนก็คงจะรู้ว่าเราความสัมพันธ์กันแบบว่าเราเคยรู้สึกจริงๆเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะมองอะไรเนี่ยเป็นแบบเนี้ยอยากกระโตกกระตากสิในใจอยู่เธอเพราะฉะนั้นก็คือเวลาที่เราจะมองเขาหรือว่ามองน้องๆคนอื่นมันก็จะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็อยากให้เขาแบบเติบโตไปในทิศทางที่มีสติแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้ชีวิตหรืออะไรก็ตามอะไรเงี้ยเราก็ให้เขาเป็นคนเลือกดีกว่าว่าอยากให้เราแบบสเปซใกล้หรือไกลถ้าสมมติว่าอยากให้เราแบบเข้ามาใกล้คือเราก็พร้อมเป็นพี่อ้อยพี่ชอตพร้อมเป็นพี่สาวคนหนึ่งที่คอยแบบเทคแล้วก็คอยสอนเขาได้ถ้าเขาอนุญาตแต่วันไหนที่เขารู้สึกว่ามันใกล้กว่านี้แล้วรู้สึกแบบอึดอัดหรืออะไรเงี้ยเราก็อยู่ของเราตรงนี้เสมอคือหันมาก็เจอมันก็จะเป็นความสัมพันธ์ของอิงลอดที่ไม่เหมือนใครเรารู้ว่าแฟนคลับรู้แหละว่าอิงลอดมันเป็นคู่จิ้นที่ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านชาวช่องเพราะเราสองคนก็ไม่รู้หรอกว่านิยามจริงๆของคำว่าคู่จิ้นมันคืออะไรเพราะว่ามันก็เริ่มจากการเราไม่ได้เริ่มจากซีรีส์ไม่ได้เริ่มจากตัวละครแล้วเราไม่จำเป็นจะต้องอินกับตัวละครที่ทุกคนเห็นแต่เราอินกับความเป็นอิงลอดความเป็นอิงฟ้าความเป็นชาร์ลอตเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรคอนโทรลพวกเราได้แม้กระทั่งตัวพวกเราเองก็ควบคุมอะไรไม่ได้เช่นเดียวกันค่ะครับผมทุกท่านครับขอเสียงปรบมือกับอิงลอดด้วยนะครับเป็นคำถามจากแฟนๆที่ได้ลิสต์คำถามมาเดี๋ยวเรามาถามกันดีกว่าว่าแฟนๆอยากจะรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับพวกเธอขอคนละสักหนึ่งคำถามนะครับเดี๋ยวใครก่อนดีชาร์ลอตละกันจับมันหนึ่งคำถามโอ้มีหลากหลายคำถามเลยนะครับคำถามจากแฟนๆที่เราได้มีกิจกรรมตอนลงทะเบียนมาให้แฟนๆได้ร่วมเขียนคำถามมาส่งมาในกล่องนี้ที่อยากจะมาทราบเกี่ยวกับอิงลอดน่ากลัวมากเลยใช่ปะมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นมันเป็นคำถามให้ขับอิงลอดน่ากลัวมามาดูคำถามได้ไหมอะไรนะมีห้ามเปลี่ยนด้วยโอ้ตอบไปแล้วเปิดเป็นคำถามที่ตอบไปแล้วคำถามเขาถามว่าแต่งงานกันวันไหนคะเขาตอบไปแล้วก็ทิ้งงานบนเวทีงั้นคำถามใหม่ได้อีกเหรอได้ถามไปเรื่อยๆสนุกดีวันที่ชอบที่สุดตอนอยู่ด้วยกันทำไมลึกนานอ่ะมันไม่ได้เป็นวันแต่มันเป็นช่วงได้ไหมมันคือช่วงนี้แหละที่เราได้ออกไปใช้ชีวิตด้วยกันแบบจริงๆก็กินข้าวพาไปสระผมไปนวดต่อให้มันจะมีเรื่องงานเช่นโอเคเราไปเพราะว่าเราต้องไปซ้อมของตอนไหนไม่รู้อ่ะก็เธอไม่ได้ไปดูพวกฉันไงบอกแล้วว่าเรื่องบางเรื่องไม่เป็นของเรารู้สึกว่ามันดีเพราะว่ามันได้ไปใช้ชีวิตด้วยกันแบบลองไปทำอย่างอื่นที่นอกเหนือจากงานบ้างอย่างเงี้ยลองไปกินข้าวด้วยกันหรือว่าเพราะที่ผ่านมาเรานับครั้งได้เลยว่าเราไปด้วยกันจริงๆเนี่ยคือตอนไหนถ้าจะมีแค่1 วันที่จำได้คือวันที่ไปกิน
ชาบูด้วยกัน แล้วก็ไปเล่นไอ้เครื่องนั้นจำได้แค่วันนั้นวันเดียวที่รู้สึกว่ามันคือการใช้ชีวิตหลังทำงาน แต่อันนี้คือเหมือนแบบ3 วัน 4 วันคือด้วยกันจริง ๆ แล้วก็คุยกันมากขึ้นหมายถึงว่าเหมือนเขาเรียกสื่อสารกันมากขึ้นด้วยแหละในทางของเรา2 คน ที่หลายคนจะไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีค่ะ มันก็เลยมีมวลความสุขมวลแบบความน่ารักให้ทุกคนแค่ทุกคนไม่กระตกกระตากแล้วก็ไม่ตั้งใจเพราะว่าเวลาทุกคนแซวหรืออะไรมันจะแบบเอาแล้วยังไงต่อดีอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความไม่ชินเบาๆต่อให้มันจะ3 ปีแล้วก็ตามแต่ก็มีความไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ย คำถามเดียวกันอิงฟ้าล่ะครับ เอาเขาตอบดิเขาทางบ้านเขาอยากให้เธอได้ตอบคำถาม วันที่ชอบที่สุดตอนที่อยู่ด้วยกันเหรอฮะจริงๆก็ถ้ายกเป็นวันเลยจริงๆ ชอบตอนที่ไปสมุยค่ะใช่ มันสุดเหวี่ยงดิ สุดเป็นยังไงครับ สุดเหวี่ยงเพราะว่า เหมือนเป็นตัวเองกันแบบ100%ดีค่ะที่นู่นใช่ ค่ะ แต่บางอย่างมันก็พูดไม่ได้ไง โอเคพอเข้าใจได้ โอเคประมาณนี้อ่ะอิงฟ้าสัก1 คำถามแล้วกันห้ามแอบมองนะคำถามมีอยู่ว่า อยากมี อะไรครับผม พี่น้อง 50%แบบนี้หาได้จากที่ไหนคะพยคือชื่อป่ะคะ ใครคะ ชื่อพยคนไหนคะขอเห็นหน้าหน่อยได้ไหมคะ อะไรนะ ชื่อพายคนไหนจ๊ะ ด้านดูน คำถามคือเขาถามว่าทวนให้นะคะอยากมีพี่น้อง 50%แบบนี้หาได้จากที่ไหนคะไม่มีใครได้ยินใช่ไหมครับโอเคได้ยิน ใครตอบก่อนหนูหาได้จากที่ไหนหรอไม่รู้เหมือนกันที่นี่มาหามิสแกรนอะไรนะอะไรวะขึ้นมาพูดด้วยทำไม่ได้ยิน เขาบอกว่าเขามิสแกรนคือผมลิขิต ต่อให้มิสแกรนด์เป็นพรหมลิขิตแต่หลังจากนี้ชีวิตคู่เขาก็จะลิขิตกันเองมาขออีกสักคำถามได้ไหมเริ่มสนุกแล้วจากชีวิตกัน ไม่มีคำถามจริงจังเลยอ่ะ เธอทำจริงจังขนาดไหนล่ะแล้วก่อนนะ พี่ฟ้าคำถามให้พี่ฟ้านะครับ พี่ฟ้ามีแผนจะบวชก่อนแต่งไหมคะวันนี้บอกก่อนเลย ชวนอีกรอบอันนี้เอา อ่ะเขาบอกว่าพี่ฟ้ามีแผนจะบวชก่อนแต่งไหมอันนี้ตอบให้สำหรับคนที่คำถามเบียดก่อนจะบวชอีกครับอ่ะตอบคำถามได้เลยครับ อะ ฮะคนที่คำถาม ดูภูมิใจนะคะเขาถามนะบวชไม่ได้ หนูเป็นผู้หญิงฮะ แต่อะไรนะ บวชชียังไม่มีแผนจะบวชชี แต่ว่าแผนจะเบียดอาจจะมี อ่ะมีคนถามว่ากับใคร ไม่บอก เบียด เบียด ใช่ไหม เบียด อ่ะ เบียด เบียด แปลว่า ชาลอตนี่หนูรู้จริงๆเหรอลูก ทำไมถึงใช้คำว่าเบียดอ่ะ ฉันอยากเอาพ่อมาซูมต่อ ขอโทษค่ะ ไม่ผ่านเซ็นเซอร์เยาวชน
เพียงเรื่องวันเลยนะ มาอีกสักคำถาม เดี๋ยวว่าไปหมดกล่อง แมว อะไรอ่ะ ไม่คำถามมันใกล้เคียงกับที่ถามมาเมื่อกี้ ไม่จริงโกหก เองนี่ยาวๆดีกว่า ไม่ฉันอ่านได้ไหม บอกว่าอาจจะเป็นพิธีกรคนหนึ่ง โอ้โหวันนี้ดูท่าจะจริงจังนะฮะ ครับผมคำถามมีอยู่ว่า สมมุติว่าถ้ารู้ว่าอีกฝ่ายหรือฝ่ายตรงข้ามเหลือเวลาอยู่บนโลกนี้ได้อีกไม่นาน ก็คือจะทวีนั่นแหละ อยากจะทำอะไรให้หรืออยากจะบอกอะไรกับฝ่ายตรงข้ามบ้างไหมคะ อันนี้คือคำถามนะฮะ อ่ะ เริ่มจากอิงฟ้าก่อน สมมติว่าฝ่ายตรงข้ามจะตุยในอีกไม่กี่วันเนี้ยเพิ่งรู้ว่าอุ้ยจะตุยแล้ว มีอะไรอยากจะบอกหรืออยากจะทำอะไรให้เขาไหม โอ้โห ไม่ก็ โอ้ยจะตุยอยู่ เขาจะตุยแล้วเธอจะให้เขาเปลี่ยนเขาอีกโอ้ยจิตใจทำด้วยอะไร เขาจะตุยเขาจะตุย ใช่ไหมเธอจะตายแล้วเหรอขอเบียดหน่อยดิ เธอจะตายแล้ว มันไม่มีเสียง มาจังจริงจังแล้วมาจริงจังอ่ะตั้งใจฟัง ก็คงจะบอกนะคะว่า เดี๋ยวถ้าไม่มีใครดูแลไอ้ชื่ออะไรนะเต้าหู้กับพะโล้ให้ เดี๋ยวพี่ดูแลให้ไม่มีห่วง โอเค ทีนี้ แค่นี้แหละโอ้เขาจะตุยอยู่แล้วจะผมจะเข้า ตลอดแล้วครับ ถ้าเกิดสมมติว่าพี่ฟ้าจะตุยอีกกี่วัน มีอะไรอยากจะบอกมีอยากจะทำอะไรไหมเธอนี่ก็เบียดกันจบเลย จิตใจหนูไม่สามารถไปถึงจุดนั้นได้ ถ้าสมมติว่าจะไม่อยู่แล้วอีกไม่กี่วัน หนูจะทำนิทรรศการของอิงหลอดแล้วก็ไปดูด้วยกัน โอ้ย ไม่ได้บอกเลยว่าตุยได้สาเหตุอะไร อาจจะแบบอยู่ตุยเทรรศการอย่างอื่น คือดูมาตลอดเลยเนี่ยจะตุยยังไม่เว้นอีกเหรอ ไม่ยังไม่หมดพอจัดเทรรศการให้แล้วเดี๋ยวบวชให้ บวชชีพราหมณ์ให้ การแบบอโหสิให้กันและกันแล้วก็ ไม่ต้องรอกูตุยเอาโหสิให้กันได้ไอ้คำถาม ตัดบทไวมาก ตัดบทไวมากเอามาบทพี่ฟ้า ภาษาอังกฤษไม่ใช่จริงแบบทางใจ ฉันละปวดหัวกันเธออ่านได้ยัง อันนี้ยาว โอ้ อันสุดท้ายป่ะคะ เดี๋ยวขออ่านก่อนนะ โอเคคำถามนะครับ ตลอด 3 ปีที่อยู่ด้วยกัน สิ่งที่อยากบอกกันและกันมากที่สุดแต่ยังไม่มีโอกาสได้บอก ทั้งคู่อยากจะบอกอะไรกัน ไปดูในรายการเลย แชร์ทุกแชร์ค่ะ วันที่ 20 เธอเนี่ยเขาจ่ายมา25,000 ไม่คืออ แต่ ยาก เธอ ให้ บอก มัน ให้ไปดูในรายการ เปล่าคือเราชอบความรู้สึกตอนที่พูดความรู้สึกความในใจกันครั้งแรกณตอนนั้น มากกว่าและอยากให้ทุกคนแบบสัมผัสได้จริงๆว่าสิ่งที่เราพูดคือมันรู้สึกแบบไหน คือถ้าเอามาพูดนะตอนนี้เราทุกคนพอไปฟังก็จะไม่ฟีลแล้วไงเพราะว่าฟังจากที่เราพูดไปแล้ว โอ้ขอสักนิดได้ไหมอ่ะจับไปแล้วเอาเป็นคำถาม ทำไมอ่ะ หมดกล่อง คนที่ไหน มีเรื่องที่จะไม่ตอบด้วยมา อันนี้อวยพรที่มันเป็นคำถามเนี่ยเพราะบางคนนะ อันนี้อะไร เขาถามว่ารู้จักยิ้มสวายเปล่า ยิ้มสวาย ยิ้มสวรรค์ มีใครตอบได้ไหมคะ ก็คือสมัยนี้กับปลาสวายหรือเปล่า ตอบให้แล้ว มาอีกสักอันหนึ่งแล้วกัน ก่อนเข้ากิจกรรมต่อไป
เราเลือกเลยไหม เรื่องเลยไหมขนาดนี้ละ ซ้ำ เออเหนื่อยอันนี้อ่ะตันไปละอ่ะเอาคำถามไหนตามสบายคุณอ่ะ ๆอย่าอ่านอันนี้อย่าอ่าน ขออ่านไม่บอกขออ่านแล้วฉันจำได้แรงอยู่อุ๊ย อันนี้แรงเลย แรงอยู่ เพราะว่าคำถามแอบท็อกซิก ใช่ ทำไมทุกคนต้องเขียนว่าวันสุดท้ายด้วยอ่ะ ไม่อยากให้เราไม่ใช่ คือยี่ เขาอยากแบบ เป็นคำถามที่แบบว่า สบยใจ มีสิ่งที่อยากทำด้วยกันครั้งสุดท้าย มีสิ่งที่อยากจะบอกกันในวันนี้ก่อนที่จะแบบไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วไหมหรือแบบว่าอุ้ยเหมือนเราจะตุย ในเมื่อไม่รู้คำถามเดี๋ยวพี่มาให้อันนี้ใช้ทำนายแล้วกัน รบกวนขออนุญาตเก็บนิดนึงนะ มันก็น่าจะรกโต๊ะนิดนึงนะครับตอนนี้ ขออนุญาตนะครับทีมงาน เดี๋ยวขออนุญาตวางไว้นี่ ในเมื่อแบบยังไม่รู้คำถามแน่นอนว่าหลายคนน่าจะมีอยู่ในตัวอยู่แล้ว อะไรอ่ะ นั่นก็คืออุ้ยยินยาก นี่อิงหลอดเทอราพีคาร์ดไหนใครมีบ้างแล้วครับ ขอดูหน่อย มีไหม ใครยังไม่มีบ้าง มีใครยังไม่มี อิงหลอดเทอราพีคาร์ดใครยังไม่มีครับ พี่เจมส์จะขายตรงนี้เหรอ ไม่ได้ถามแค่ถาม ในนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นอีกหนึ่ง ของทางอิงหลอดที่เขาบอกว่าได้มีการ ข้างรักนะ ความให้กำลังใจอะไรกัน แน่นอนว่าวันใดที่คุณรู้สึกว่าคุณรู้สึกแบบท้อหรือว่าเนกาทีฟแล้วลองจับมา อันนี้เดี๋ยวให้แต่ละคนมาจับดีกว่าว่าจะได้เป็นเทเลพีการ์ดอะไร แล้วก็เดี๋ยว คุณดูสับคล่องนะคะ นิดนึงอะค่ะค่อนข้างเป๊ะอยู่อ่ะเลือกมาคนละใบ จังหวะ อยากจะรู้เหลือเกินว่า เมื่อได้เทเลพีการ์ดตัวเนี้ยคุณจะได้แบบเป็นมูดประมาณไหน อุ้ยได้อะไรอ่ะ ดูแลคนอื่นมาเยอะแล้วอย่าลืมดูแลตัวเองบ้างนะคุณ เป็นใบเดียวกับที่บอสจับได้เลยโถอ่ะขอบ ชา คุณ ลอต นะอิงฟ้า ขอบคุณอิงฟ้าที่ให้กำลังใจอิงฟ้าอ่ะชาลอตขอ1 ใบอันนี้เป็นหวัดซึ้ง วันนี้เบอร์นิดนึง อ่ะโอเคมาชาลอต1 ใบ เขียนเองด้วยอันนี้ ว่า ตัวเราในอนาคตเราคนปัจจุบันอยู่นะ แน่นอนครับว่าสำหรับเทอร์พี่คาร์เนี่ยก็จะมีเป็นแบบคำให้กำลังใจจากน้องๆของเราทั้ง2 คน อยากจะถามนิดนึงว่าตอนนั้นน่ะที่เราเขียนตรงเนี้ยก่อนที่จะมาทำเป็นแบบเทอร์พี่คาร์เนี่ยเราคิดอยู่หรือว่าอยู่ในมูดอะไรที่เราแบบเขียนเป็นทำให้กำลังใจนี้ขึ้นมา ตอนหนูนึกเขียนก็คือ หนูรู้สึกว่าอยากได้ยินคำพูดพวกเนี้ยกับตัวเองบ้าง อาจจะแบบโอเคเราพูดกับตัวเองบ่อย หรือว่าเราคิดกับตัวเองบ่อย เวลาเราเจอเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดี หรือว่าเจออะไรที่ทำให้เรารู้สึกแย่รู้สึกไม่อยากไปต่ออะไรเงี้ยก็เลยเป็นคำที่ทุกคนถ้าใครได้ซื้อนะคะ ก็จะเห็นว่าแบบแต่ละคำก็เป็นคำที่เป็นเชิงพลังบวก หรือว่าบางอันเน้นเป็นการให้กำลังใจซะมากกว่าเพราะสุดท้ายเราต่อให้มีคนแบบเป็นร้อยเป็นพันให้กำลังใจเรา มันก็ไม่เท่ากับเราให้กำลังใจกับตัวเอง ก็เลยรู้สึกว่าเป็นคำที่น่าจะมีความหมายสำหรับคนที่ได้บัตรเทอราพีการ์ดนี้ไปค่ะ ครับผมแล้วอิงฟ้าล่ะครับ ก็จริงๆอยากบอกแฟนคลับนั่นแหละค่ะเพราะว่ารู้ว่าตลอด3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยท้ายแฟนคลับเราเป็นแบบไหนส่วนมากคือไม่เป็นซึมเศร้าบ้างก็มีปัญหาชีวิตมีปัญหาความรักบ้างมีปัญหาเรื่องให้เครียดนั่นนี่นู่นที่เขาไม่ได้มานั่งบอกเราอะไรเงี้ยเราก็เลยอยากเรียกเขาว่าแบบคนเก่ง
เพราะว่าเรารู้สึกว่าตลอดระยะเวลา3 ปีที่อยู่ด้วยกันมา ยังเห็นทุกคนแบบบางคนหายไปบ้างบางคนหายไปแล้วกลับมาบางคนมาแล้วก็เล่าให้เราฟังว่าไปทำอะไรมาบ้างเจอเรื่องนี้นะพี่ฟ้านั่นนี่นู่นเรารู้สึกว่ามันมีความผูกพันที่มันมากกว่าแฟนคลับแล้วเราก็รู้สึกแบบอยากบอกคนที่เรารักด้วยประโยคทั้งหมดที่เราเขียนไปมันอาจจะดูแบบเป็นประโยคที่ได้ยินจากปากเราแล้วบ้างหรืออะไรต่างแต่มันเป็นคำที่อยากบอกจริงๆค่ะ ครับผมวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่เราจะได้ส่งต่อให้แฟนคลับในทุกๆวันได้คือบางทีเรารู้สึกว่าวันนี้เราท้อเรารู้สึกเศร้าแค่มาจับเทอราปีคลาส ก็จะเครียด ก็จะเป็นกำลัง ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ จากทั้งสองคนนะครับทั้งอิงฟ้าและชาลอตอ่ะขออีกหนึ่งคำถามก่อนที่จะเริ่มกิจกรรมเล่นเกมเชื่อได้ว่าเป็นคำถามเนี้ยอยากจะบอกว่าขอถามเป็นครั้งสุดท้ายแล้วกัน เพราะว่าจะไม่ถามคำถามนี้อีกแล้ว ค่ะ อยากจะถามว่าเรามองอิงหลอดในอนาคตไว้อย่างไง ในอนาคตใกล้ไกล ก็หลังจากเนี้ยพี่ไม่รู้ไม่สามารถคาดคะเนได้ว่าใกล้หรือไกล แต่ว่าอยากจะรู้ความรู้สึกของณปัจจุบันเนี้ยว่าเรามองอิงหลอดไว้ยังไงบ้าง อยากเห็นอิงลอดประสบความสำเร็จในแต่ละด้านที่ตัวเองอยากเป็นไม่ว่าจะเป็นพาร์ทนักร้องศิลปินนักแสดงหรือว่านักธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่ที่อยากจะทำในอนาคตคืออยากให้ประสบความสำเร็จด้วยกัน อาจจะไม่ได้หมายถึงว่าอาจจะไม่ได้เป็นอิงลอดที่ประสบความสำเร็จอาจจะเป็นอิงฟ้าประสบความสำเร็จชาลอตประสบความสำเร็จอะไรก็แล้วแต่ขอให้เราสองคนไปถึงจุดที่ประสบความสำเร็จไปด้วยกันแค่นั้นเลยค่ะ หนูก็พูดไปในรายการซะแล้วด้วยนะทั้งหมดเลย แต่ว่าโอเคเดี๋ยวจะฉีดแล้วกัน ในพาร์ทอิงลอดนะอยากให้ทุกคนไปลองฟัง แต่ขอพูดถึงมองแฟนคลับอิงลอดดีกว่า ในอนาคตข้างหน้าว่า จะเป็นในอนาคตว่าจะเป็นยังไงก็ อยากให้ทุกคนตีกันให้น้อยลงรักกันให้มากขึ้น แล้วก็ มันมีทั้งแฟนคลับที่แฟนคลับเดี่ยวแฟนคลับคู่แฟนคลับอะไรก็แล้วแต่แฟนคลับอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่แค่ทุกคนเฝ้าดูเราเติบโตเราก็เฝ้าดูทุกคนเติบโตแล้วก็มีวุฒิภาวะไปด้วยกันกับอะไรหลายๆอย่างคือในอนาคตไม่รู้ว่าใครจะตกหล่นหรือว่าหายไปหรือเปล่าสำหรับแฟนอิงลอดนะคะแต่ว่าก็อยากขอบคุณการมีอยู่ของทุกคนมันสำคัญกับพวกเรามากๆจริงๆไม่ว่าการมีอยู่ในที่นี้นี่คือมันจะอยู่ได้นานแค่ไหนอิงลอดจะไปได้ไกลแค่ไหนก็ไม่มีใครรู้อนาคตมันอาจจะอะไรก็เกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะคู่เราพูดตรงๆเลยว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆเพราะฉะนั้นก็คือถ้าพวกเราทะเลาะกันทุกคนก็ไม่ต้องทะเลาะกันได้ไหม มันเหนื่อยอ่ะมันเหนื่อยที่จะต้องแบบว่ามานั่งบางทีเหมือนแบบเราเหนื่อยงานอะไรกันมาอะไรเงี้ยแล้วเรามานั่งเจอแบบเอาละตีกันอีกแล้วทะเลาะกันอีกแล้วอะไรเงี้ยหนูก็จะเลือกที่จะหายไปเลยจากโซเชียลในวันนั้นไม่เข้าไปดูไม่เข้าไปอ่านอะไรเลยอะไรเงี้ยซึ่งเราไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยบ่อยๆอยากให้เป็นกำลังใจให้กันและกันแล้วก็บางสิ่งบางอย่างที่เราถนอมจิตใจกันได้ก็อยากให้ทุกคนรักกันเพราะทุกคนเป็นคนคิดเองว่า1 บวก 1 เท่ากับ 3นะคะเพราะฉะนั้นก็พูดแล้วก็ต้องทำกันด้วยนะคะเพราะถ้าอิงลอดจะเป็นยังไงในอนาคตบางทีเกิน 50% ก็มาจากทุกคนด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ยังไงอิงหลอดก็คืออิงหลอดนะครับครับผมทุกคนยังรักอิงหลอดไหมครับขอเสียงปรบมือให้กับอิงหลอดด้วยนะครับ